การมีพลังอมตะมีชีวิตเป็นนิรันดร์คุณคิดว่านั่นคือพรจากพระเจ้าจริงๆหรอในเซคิโร่การมีชีวิตต่อไม่ได้หมายความว่าคุณจะรอดแต่มันอาจทำให้คนอื่นต้องทุกข์แทนคุณสวัสดีครับผมอะตอมนะครับแล้วนี่ก็อยู่ในเกมเซคิโร่ Shadow Die Twice นะครับและวันนี้ผมจะมาพูดถึงความอมรณาของเกมนี้เนื้อหาที่ผมเอามานะครับเป็นสิ่งที่อยู่ในเกมและจากการวิเคราะห์ของผมอีกทีหนึ่งว่าจะพูดอะไรตกหล่นได้บ้างนะครับดังนั้นก็ขอโทษด้วยนะครับแล้วก็คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาภายในเกมนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วมาฟังเรื่องเล่ากันเถอะถ้าพูดถึงระบบเกมการตายใน Sekiro มีระบบเมคานิกที่ไม่เหมือนกับเกมอื่นอย่างเกมของตระกูลรุ่นพี่ Dark Souls ที่เมื่อเราตายแล้วจะไล่เรากลับไปเดินใหม่แต่ในเกมนี้เมื่อเราได้ตายเราจะสามารถชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ได้เรื่อยๆจากสิ่งที่เรียกว่าพลังสายเลือดของมังกรต้นกำเนิดมาจากมังกรที่เดินทางมาจากดินแดนตะวันตกตั้งอยู่บนทะเลหมอกสีเขียวเหนือศาลเจ้ามินาโมโตะถึงแม้จะเป็นสิ่งที่ฟังแล้วพิเศษมากแต่แท้จริงแล้วมันคือคำสาปความอมตะในเกมนี้ไม่ได้มาฟรีๆมันมีราคาต้องจ่ายเพื่อแลกกับการฟื้นขึ้นมาใหม่ในทุกๆครั้งที่มีการฟื้นฟูชีวิตขึ้นมาใหม่คนรอบข้างจะป่วยเรื้อรังและตายไปในที่สุดโรคนี้มีชื่อว่าโรคไอมังกรหรือ Dragon Heritage ถึงแม้ว่าคนจะรับรู้ถึงการมีอยู่ของพลังสายเลือดมังกรก็ยังมีคนที่แสวงหาที่จะเอาพลังนั้นมาครอบครองพวกขุนนางในศาลเจ้ามินาโมโตะจึงคิดอยากที่จะครอบครองพลังโดยการลองดื่มน้ำที่ตกลงมาจากทะเลหมอกสีเขียวพวกเขาก็เริ่มมีอายุยืนยาวมากขึ้นเรื่อยๆแต่กลับกันร่างกายและจิตใจของพวกเขาเริ่มผิดเพี้ยนขึ้นเรื่อยๆหากว่าเรามองดูซากปลาคาร์ฟยักษ์ที่เน่าเปื่อยอยู่ก้นทะเลสาบหลักในวังหลวงเราจะเห็นตะขาบเรืองแสงตัวเล็กๆจำนวนมากอยู่บนซากศพที่เน่าเปื่อยนี่เป็นเพียงข้อบ่งชี้อย่างหนึ่งผู้ที่แสวงหาความเป็นอมตะผ่านน้ำจากต้นกำเนิดและในท้ายที่สุดก็ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของตะขาบและเสื่อมทรามไปดังที่เราเห็นในวัดเซมโปจิเมื่อลงรู้ถึงน้ำจากต้นกำเนิดและตะขาบเขาก็เริ่มหมายปองความยืนยาวอมตะพวกเขาก็เปลี่ยนจากความแสวงหาธรรมในการดับทุกข์และเริ่มเปลี่ยนเป็นการหมายปองความยืนยาวอมตะทำการทดลองกับมนุษย์เอาตะขาบใส่ไปในร่างกายผลที่ได้รับมาสามารถทำให้สิ่งนั้นฆ่าไม่ตายและอายุยืนยาวสุดท้ายแล้วถ้าการมีชีวิตอยู่ของมนุษย์ใน Sekiro Shadow Die Twice พยายามที่จะไขว่คว้าไม่ใช่แค่ชีวิตนิรันดร์แต่คือการหนีความตายนั่นยังเรียกว่าการมีชีวิตอยู่ได้จริงๆหรือเปล่าบางทีความอมตะอาจจะไม่ใช่คำตอบแต่มันคือคำถามว่าสุดท้ายแล้วมนุษย์ควรมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรแต่ก่อนที่จะจบไปผมขอขอบคุณคนดูที่มาดูคลิปนี้จนจบนะครับฉะนั้นก็แล้วเจอกันในเกมหน้าขอบคุณครับ